ใครยังไม่ได้ใส่รูนกายพันธุ์คลิปนี้เดี๋ยวขอแนะนำหน่อยละกันนะครับสำหรับในการปรับรูนในการใส่เนี่ยใส่ยังไงถึงจะเก่งใส่ยังไงถึงจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าและสำหรับวันนี้นะครับผมเนี่ยก็จะมาแนะนำในส่วนของการปรับรูนให้กับคุณผู้ชมนะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ได้ปรับรูนแล้วก็ในเบื้องต้นเนี่ยที่เราใช้กันมาณปัจจุบันกับเบื้องต้นใช้ไม่เหมือนกันนะครับสำหรับในแนวทางตรงนี้เนี่ยถ้าเราปรับได้ปุ๊บนะบอกเลยว่าตัวละครเราเนี่ยเก่งขึ้นเป็นกองแน่นอนเนาะซึ่งในคลิปนี้ผมก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะมีในส่วนของอาวุธเทพเนี่ยที่ไกลกันแล้วอัพขั้นเนี่ยได้ไกลกันแล้วก็เลยจะมาแนะนำการปรับรูนแบบกลายพันธุ์เนี่ยปรับยังไงถึงจะคุ้มปรับยังไงถึงจะดีคือหลายๆคนเนี่ยบอกไว้ก่อนนะครับว่าอาจจะยังไม่ได้เข้าใจลึกหรืออาจจะยังไม่เข้าใจแบบเต็มที่เนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้ผมอธิบายให้ฟังเลยนะคุณผู้ชมคลิปนี้ต้องเป็นประโยชน์นะครับเพราะว่านานๆทีจะทำนะหลายคนเนี่ยยังใส่ผิดพลาดกันอยู่เท่าที่ผมเห็นสำหรับในส่วนของการใส่รูนนะครับมันจะมีรูนแบบธรรมดากับรูนที่เป็นกลายพันธุ์นะครับถ้าเป็นรูนธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นรูนประมาณว่ามันให้แต้มเราเนี่ยเป็นหน่วยเลยนะครับก็คือแบบพลังบวก7อะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าเป็นรูนที่มันเป็นกลายพันธุ์เนี่ยมันจะเขียนเลยนะครับว่าโบนัสพลังอาวุธเทพของตัวนั้นๆที่เราใส่เนี่ยมันจะบวกขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งณเบื้องต้นเนี่ยถ้าเราเป็นมือใหม่อันนี้ก็ทำได้ไม่เหมือนกับผู้เล่นที่เล่นมานานแล้วเหมือนกันเพราะว่าผู้เล่นใหม่กว่าจะได้รูนกลายพันธุ์กว่าจะตีรูนไปถึงระดับนี้ได้เนี่ยก็คงจะต้องใช้เวลาหน่อยแต่เมื่อเราทำมาถึงแล้วสิ่งที่เราจะต้องทำกันเลยก็คือว่าอาวุธในส่วนของเทพเราเนี่ยมันไปไกลหรือยังอัพขั้นไปเนี่ยได้เท่าไหร่อย่างเช่นณปัจจุบันเนี่ยเวลาเราอัพกันอย่างเช่นพวกของที่มันเป็นจิปาถะทั่วไปนะครับอย่างเช่นอาวุธที่เป็นสีเขียวแบบเนี้ยใส่กลายพันธุ์ยังไงไอ้พวกเนี้ยผมจะแนะนำเลยว่ากลายพันธุ์เนี่ยถ้าคุณจะใส่เป็นเปอร์เซ็นต์มันก็ได้นะแต่ว่าเบื้องต้นผมอยากให้คุณเนี่ยใส่แบบไม่ต้องกลายพันธุ์เพราะว่ามันได้มากกว่าสำหรับเราเนี่ยอัพไป20แล้วนะครับอัพจนตันอัพจนเต็มแล้ว20เนี่ยการที่เราใส่หินรูนหรือใส่กลายพันธุ์ไปอะแต้มตรงนี้มันยังน้อยอยู่พอเราใส่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับสมมุติว่าเรามีในส่วนของแต้มอยู่ที่20นะครับแล้วกลายพันธุ์มันให้30%ของค่าพลังอย่างเงี้ย เราก็เอาไปนับดูเลยว่าไอ้20หน่วยที่เราได้มาเนี่ยถ้าเราใส่กลายพันธุ์ไป1เม็ดมันก็จะได้อยู่ที่เท่าไรล่ะใช่ไหมซึ่งก็ให้นับแบบง่ายๆเลยเนี่ยเกือบครึ่งหนึ่งนะครับเกือบ50%นต์น่ะถ้ามัน50%เปอร์เซ็นต์เรามีแต้ม20มันจะได้เพิ่มขึ้นมาอีก10ใช่ไหมแต่ว่าทีเนี้ยไอ้พวกเนี้ยมันตันแล้วนะครับมันใส่กลายพันธุ์ตอนเนี้ยมันก็ไม่คุ้มเพราะว่ามันต้องรอกลายพันธุ์ที่สูงเป็นเปอร์เซ็นต์แบบสูงจริงๆนะครับดังนั้น เราใส่ธรรมดาไปเลยไอ้พวกที่เป็นสีเขียวบวก20แล้วมันตันแล้วอะผมใส่เฉพาะกลายพันธุ์ที่เป็นระดับธรรมดาถ้ากลายพันธุ์ที่มันไม่ได้เป็นกลายพันธุ์ปกติที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราจะมาเริ่มใส่กันนะครับกับระดับที่มันขึ้นสีฟ้าในบางชิ้นเพราะว่าในบางอันเนี่ยมันมีค่าพลังที่เยอะถ้าเราใส่เป็นกลายพันธุ์ใช่ไหมมันจะได้ค่าพลังที่บวกขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับตามที่เราอัพไปพวกนี้มันก็ใกล้จะตันแล้วเหมือนกันเนาะ ดังนั้นสมมุติถ้าผมเนี่ยใส่เป็นธรรมดานะครับนี่เห็นไหมว่าตอนนี้แต้มผมมาอยู่ที่1,248นะครับเพราะว่ามันบวกขึ้นมาเนี่ย6หน่วยแล้วถ้าเราใส่เป็นอันนี้ล่ะซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันมีมากกว่า50เลยนะคุณผู้ชมดังนั้นอ่ะหมายความว่าถ้าเราใส่เพิ่มอีก30%เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันต้องได้เยอะกว่านี้นะฮะได้เยอะกว่าหน่วยนี้แน่นอนดังนั้นถ้าเราใส่เป็นบวกไป24%นต์นะครับของกลายพันธุ์เห็นไหมได้เพิ่มขึ้นมา3หน่วยเห็นปะ คือมันต้องดูไอ้ตรงเนี้ยว่ามันมีเยอะหรือเปล่านะครับว่าเราอัพอาวุธไปได้ไกลแล้วหรือเปล่าถ้าไกลแล้วมันต้องใส่กลายพันธุ์นะแต่เบื้องต้นเนี่ยมันก็ยังไม่ตันด้วยแล้วกลายพันธุ์มันก็ไม่ได้ทำง่ายๆด้วยผมก็เลยต้องใส่แบบธรรมดาเพราะว่าค่าสแต็กเนี่ยมันก็ไม่ได้ห่างกันมากนั่นเองเนาะแต่กลายพันธุ์ของแท้เนี่ยแบบจริงๆจังๆเลยอะเราต้องมาเริ่มใส่นะครับแบบทั้งหมดเลยเนี่ยอยู่ที่อุปกรณ์อาวุธเทพที่เป็นระดับสีม่วงเพราะว่าไอ้ระดับสีม่วงพวกเนี้ย ค่าสแต็กเวลาเราทำไปบวกพลังทำจนอัพจนเกือบตันละอย่างอันเนี้ยผมบวก14ใช่ไหมมันก็ได้อยู่ที่ประมาณเนี้ยแล้วถ้าเราทำไปจนเกือบตันปุ๊บเนี่ยไอ้ค่าพวกนี้มันสูงมากเราใส่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยแน่นอนนะครับว่ามันคุ้มค่ากว่ากันแน่นอนใครที่ใส่เป็นแบบเนี้ยมันจะได้น้อยอะเนี่ยพลังบวก6นะครับซึ่งตอนนี้พลังเราอยู่เท่าไรถ้าลองไปใส่เป็นธรรมดาล่ะไม่ได้กลายพันธุ์
เห็นปะหายไป10กว่าเลยคุณผู้ชมหายไปเยอะนะครับแต่เนี่ยเห็นไหมว่าค่า stack มันแบบเยอะมากอะแทบจะเกิน100ดังนั้นอะมันใส่ไปอะแล้วถ้าเราใส่ไอ้พวกกลายพันธุ์พวกเนี้ยมันบวกพลัง26%แบบตั้งต้นของเราเขาบวกขึ้นมาจริงๆนี่10กว่าหน่วยนะครับที่มันได้เยอะกว่าเราลองดูตรงนี้ให้ดีๆเนาะเข้าใจไหมเนี่ยไม่เข้าใจมั้งเนี่ยเข้าใจดีต้องเข้าใจนะ ซึ่งไอ้พวกนี้เอาง่ายๆว่าใส่กลายพันธุ์ให้หมดเลยเพราะมันล็อกอยู่แล้วว่าเราต้องใส่อะไรใส่กลายพันธุ์นะครับใส่กลายพันธุ์แต่มันจะมีบางชิ้นนะที่ใส่กลายพันธุ์ไม่คุ้มอย่างคล่องแคล่วเนี่ยเราใส่เป็นธรรมดานะครับทำไมเหรอพี่คือใส่กลายพันธุ์ยังไงก็ไม่คุ้มผมลองแล้วนะครับเพราะว่าสแต็กมันน้อยอะคือถ้าเราถอดไอ้แต้มตรงนี้ออกไปอะคือแบบมันก็มีอยู่แค่20กว่าๆเองนะครับใส่กลายพันธุ์30%เนี่ยไปบวกกับ20กว่าๆของ20กว่าๆนะครับมันจะได้เท่าไหร่อะ ได้ไม่ถึง5แต้มนะครับดังนั้นใส่ไอ้นี่ได้บวก9อย่างเงี้ยเราใส่แบบนี้ได้มาตั้งเยอะนะครับเพราะว่าเรานับดูง่ายๆนี่เห็นไหมว่าถ้าในส่วนของตัวแต้มเนี่ย1แต้มมัน0.4%ถ้าเรามี10แต้มหมายความว่ามันจะมีป้องกันอยู่ที่4%นะครับของ10แต้มดังนั้นเยอะไหมล่ะเยอะนะเห็นไหมว่าพยายามหานะครับ10หน่วยเท่ากับป้องกัน4%แล้วก็10หน่วยกายภาพเท่ากับดาเมจกายภาพ4%แบบเนี้ยมันต้องทำให้ดีที่สุดนะครับพยายามไว้เนาะคุณผู้ชมอย่างไอ้พวกเนี้ยถ้าเราอัพไม่ได้ไกลๆอย่างนี้17นะครับเราใส่เป็นกลายพันธุ์เนี่ยมันคุ้มแน่นอนเห็นค่าสแต็กไหมถ้าเราไปใส่ไม่กลายพันธุ์นะมันจะหายไปแบบหวบๆเลยนะครับลองใส่แบบไม่กลายพันธุ์บวก6นะครับปัญญาผมหายไปเท่าไหร่ตอนนี้ปัญญาผมอยู่ที่116นะครับ1,116แล้วถ้าใส่เป็นกลายพันธุ์ล่ะอะเห็นเปล่าเพิ่มมา10กว่าหน่วยนะครับเท่ากับ Damage Weight เนี่ยเพิ่มมา4%พยายามใส่ที่มันเป็นในส่วนของกลายพันธุ์นะกลายพันธุ์จะขึ้นรูปบวกนะครับถ้าไม่กลายพันธุ์จะไม่ขึ้นรูปบวกนะคุณผู้ชม นี่ให้ดูกันแบบง่ายๆเนาะอันนี้นะครับก็ต้องจำใจใส่เหมือนกันเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ใส่ไงคุณผู้ชมไอ้รอบด้านเนี่ยของผมอะมันตั้ง71นะฮะขนาดใส่แค่เนี้ยถ้าใส่เป็นกลายพันธุ์จะได้เยอะกว่าเดิมเนาะแต่ว่ามันไม่มีจริงๆอะต้องไปตีให้ดูละมั้งเนี่ยอืม71นะครับจะตีให้ดูดีไหมโอเคเนาะเห็นปะ เนี่ยนะฮะแล้วไอ้ยิงพวกนี้นะมันจะได้โคตรเยอะเลยถ้าเราใส่เป็นกายพันธุ์ถ้าไม่ใส่กายพันธุ์หายไปแบบเยอะมากแล้วพอเราใส่เป็นกายพันธุ์นะครับเพิ่มมาดูดิโอ้โห30-40หน่วยนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วคือค่อนข้างเยอะนะดังนั้นให้พูดง่ายๆอะว่าเนี่ยเรานับดูเลยไอ้พวกเนี้ยใส่ไม่ต้องกายพันธุ์น่ะคุ้มนะครับแล้วตั้งแต่ระดับสีฟ้าเนี่ยใส่กลายพันธุ์เป็นบางชิ้นนะครับคุ้มคุณผู้ชมเพราะว่ากลายพันธุ์ค่อนข้างทำยากเนาะ เนี่ยสีฟ้าใส่กลายพันธุ์บางชิ้นบางชิ้นไม่ต้องใส่แล้วก็ระดับสีม่วงขึ้นไปเนี่ยกลายพันธุ์เริ่มจะมาเต็มแล้วเราไปดูค่า Stat ไอ้ตัวนั้นๆถ้าไอ้ตัวนั้นๆมันได้น้อยจนแบบว่าใส่กลายพันธุ์แล้วไม่คุ้มอะเราใส่เป็นธรรมดาได้แต้มเยอะกว่านะครับนี่ให้ดูกันแบบง่ายๆแบบนี้เลยเนาะสีม่วงขึ้นไปเนี่ยมันเริ่มจะเป็นกลายพันธุ์ทั้งหมดแล้วนะคุณผู้ชมนี่ให้ดูเลยเนาะ ถือว่าเป็นข้อมูลนะต่างชาติก็ดูเยอะนะครับถ้าเราไม่ทำแล้วถ้าเราไม่ใส่อะต่างชาติเขาดูเขาก็ทำเขาก็ใส่เดี๋ยวเราก็จะแพ้เขาเด้อดังนั้นเราแชร์ข้อมูลแบบนี้นะครับคุณผู้ชมทำได้ต่างชาติก็ทำได้เราทำปรับแค่ความสามารถของเราแค่นั้นนั่นเองนะคุณผู้ชมดังนั้นก็จะเป็นประมาณนี้แล้ววิธีการตีกลายพันธุ์คอแถมไว้หน่อยหนึ่งว่ากลายพันธุ์เนี่ยเราจะตียังไงดีพี่ไอหินส้มๆเนี่ยเวลามันออกมามันไม่ได้กลายพันธุ์อะ เราต้องตีไหม25%นะฮะมันหาไอ้ใบคัมภีร์ม่วงค่อนข้างยากดังนั้นเราไปเน้นที่การตีนะครับกลายพันธุ์ให้มันเป็น25%ระดับธรรมดาที่มันขึ้นบวก8เนี่ยให้เป็นกลายพันธุ์แบบบวก8อย่างเงี้ยนะครับมันจะคุ้มทำไมน่ะเหรอก็เพราะว่าเราใช้กลายพันธุ์แบบเนี้ยตีอัตราที่มันจะเป็นกลายพันธุ์หรือก็คือการได้รับแบบเป็นบวกแบบเนี้ย 60%ถ้าตีติด60มันจะเป็นกลายพันธุ์นะครับดังนั้นเราต้องเน้นตีเฉพาะอันที่เราได้เป็นบวกๆแบบนี้ถ้าไม่ได้เป็นบวกๆแบบนี้เนี่ยตีไป25%นะครับอัตราการตีสัก10ทีจะติดสักที2ทีนะคุณผู้ชมแต่ถ้าเราตีเป็นสีม่วงแบบนี้เนี่ยตีไปหลายทีอะมันก็จะติด
นะครับค่อนข้างง่าย10ทีอาจจะติดสัก5-6ทีอะไรแบบนี้นี่เองเนาะซึ่งมันก็จะเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวลองตีให้ดูสักอันหนึ่งผมขาดอะไรอะปัญญาก็อยากได้เอาปัญญาดีไหมแต่จริงๆก็ทำว่องไวอยู่นะหรือจะทำพลังอะพลังมี2เม็ดนะครับกลัวจะตีไม่ติดนี่แหละไม่เป็นไรไหมทดสอบนะครับถือว่าเป็นการทดสอบแต่ผมไม่มีอันนี้ให้ตีว่ะ เฮ้ยไม่มีให้ตีอะเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปสุ่มดูก่อนนะครับเผื่อมันออกมาให้เราสักอันหนึ่งจะได้ตีให้เห็นได้มีไหมม้วนคัมภีร์ม่วงม้วนคัมภีร์ม่วงไม่ออกเลยนะครับเห็นไหมล่ะโถเอ้ยทุเรศจริงๆเดี๋ยวเรานะครับตีให้ดูเนาะระดับธรรมดาแล้วกันอือันนี้เรามีกลายพันธุ์บ้างไหมไม่มีเลยเนี่ยเดี๋ยวเราตีนะครับ25%ถ้ามันติดกลายพันธุ์เนี่ยถือว่าดีอย่างเงี้ยไม่ติดนะครับเป็นธรรมดาไม่มีบวกนะ ตีไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะติดนะคุณผู้ชมไม่ติดนะครับ25%ผมบอกแล้วมันติดยากถ้าเราไปตีอันสูงนะเจ็บ25%ไม่ติดนะครับไม่ติดติดละเนี่ยถ้าเป็นรูปบวกมันกลายพันธุ์ให้แล้วนะฮะแล้วเวลาจะตีก็ต้องตีแบบเดิมเลยก็คือถ้าเราจะตีจากบวก8ไป9เนี่ยเราใช้กลายพันธุ์ตีเท่านั้นมันจะมีอัตราการ60%เนี่ยที่จะเป็นกลายพันธุ์นะครับบวก9เข้าใจไหมดังนั้นถ้าเราใช้ธรรมดามันจะ25%เราจะเปลืองคัมภีร์ตัวนี้มากเราก็ไม่รู้ว่ากี่ทีมถึงจะติดนะครับดังนั้นให้ทำแบบนี้ไปเลยนั่นเองเนาะคุณผู้ชม นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยไปปรับดูนะครับกลายพันธุ์เนี่ยมันใส่แล้วมันคุ้มตียังไงเนี่ยเราก็บอกไว้ในคลิปนี้เลยเพราะว่านานๆทีมาทำคลิปเนาะก็ไปปรับดูนะครับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยยังใส่กลายพันธุ์ยังใส่หินรูนกันแบบผิดๆก็เลยจะมาทำคลิปนี้เพื่อแนะนำไปนะครับไปปรับเปลี่ยนกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับมันก็คงไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ